ชีวิตรุ่งโรจน์และโชติช่วงภัยทั้งปวงแพ้พ่ายไปในกุศลแสงสว่างส่องกายใจในบัดดลขอทุกชนจักสุเลิศประเสริฐเทินประเพณีจุดไฟประทีปหมากตูมกาบ้านไคนุ่นเริ่มมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2506 เมื่อมีความเจริญเข้ามาการจุดประทีปโคมไฟหมากตูมกาจึงหายไปในปีพุทธศักราช 2555 ท่านกำนันกิตติศักดิ์บรรเลงชื่นได้นำพาชาวบ้านไคนุ่นฟื้นฟูประเพณีจุดไฟหมากตูมกาในวันออกพรรษาขึ้นมาใหม่และในปีพุทธศักราช 2566 โดยการนำของท่านพนมประชาชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไคนุ่นพร้อมด้วยท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์สภาวัฒนธรรมอำเภอห้วยพึ่งพระครูปิยสุเมธาภรณ์เจ้าอาวาสวัดปิยมงคลเจ้าคณะตำบลไคนุ่นผู้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมการแสดงชุดใต้ตูมกาเทวาประสิทธิ์ได้ณบัดนี้
เสียงเชิญเทวาทั่วทิศาในการนี้สถิตลาทินทานีทาสตรีแม่นสวง แปดทิศาบนเรืองอารามเมืองเมื่อแจ้งฤทธิรำสองแรงสาสองแห่งดินหวัง
ไหม้หมากตุงกาด้วยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือสวดๆนะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสันนะคะที่มาในการแสดงชุดใต้ตุงกาเทวาประสิทธิ์นะคะ